ครับสวัสดีครับมาดูการปรับรูปทรงภาพด้วยวิธี transform นะครับตัว transform ก็คือวิธีการนำภาพหรือพื้นที่ภาพที่เราเลือกไว้มาปรับรูปทรงให้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับอย่างเช่นปรับภาพให้มีขนาดเล็กลงปรับทิศทางการวางภาพให้มีความเอียงนะครับยืดภาพนะครับหรือว่าบิดภาพอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งนะครับวิธีการเหล่านี้เราสามารถที่จะปรับได้ตามคำสั่งที่โปรแกรมทาง Adobe Photoshop นะครับมาดูคำสั่งกันนะครับมาดูตัวแรกนะครับตัวสกิลนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เราดับเบิลคลิกตรงที่ Panel Layer ก่อนนะครับเราจะเห็นว่า Layer รูปภาพที่เราเปิดเข้ามานะครับมีลูกกุญแจอยู่นะครับให้เราทำการอันล็อกกุญแจซะนะครับเพราะรูปภาพเราจะสามารถที่จะปรับแต่งปรับขนาดได้นะครับกดที่โอเคนะครับมาลองดูนะครับไปที่เมนู Edit นะครับไปที่ Transform นะครับตัวแรกเราจะมาดูตัวสกิลนะครับเราจะมาดูว่าการจัดการภาพนะครับมันเป็นการเอียงภาพนะครับตัวสกิลนี่ลองครับกดดูนะครับเลือกคำสั่งจะปรากฏกรอบสี่เหลี่ยมล้อมรอบภาพนะครับให้เราคลิกเมาส์ที่ด้านของภาพตัวชี้เมาส์มันจะเปลี่ยนเป็นลักษณะเป็นอะไรล่ะแบบนี้เนี่ยนะครับนี่อย่างเงี้ยแล้วลากเมาส์เอียงตามมุมต่างๆตามต้องการนะครับให้ลากไปที่มุมนะครับลองสังเกตดูถ้าเราลากทั้งกลางตรงกลางนี่มันจะไปได้แต่อย่างนี้นะครับมันจะดึงลงมาไม่ได้นะครับลองดูนะครับแต่ว่าตรงมุมนะครับก็สามารถที่จะเอียงนะครับปรับเอียงได้นะครับก็ตรงอีกมุมด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเราก็สามารถที่จะพับแล้วก็เลื่อนไปก่อนนะครับก็ปรับมุมได้นะครับสามารถที่จะปรับมุมได้นะครับนี่ก็คือการเอียงภาพนะครับลองปรับเล่นดูนะครับการใช้คำสั่งตัวสกิลการปรับเอียงภาพถ้าเกิดว่าเราได้ภาพตามที่เราต้องการแล้วก็ให้เรากดปุ่ม enter นะครับเรียบร้อยนะครับหรือว่าเราจะกดปุ่ม escape นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องเราต้องการที่จะกลับไปยังภาพเดิมนะครับก็นี่คือวิธีการเอียงภาพหรือตัวสกิลนะครับก็ให้เรากลับไปที่ภาพเดิมนะครับโดยใช้ Panel History นะครับผมจะคลิกไปที่ภาพเริ่มต้นนะครับโอเคนะครับได้ภาพมาแล้วนะครับที่นี้เราจะมาบิดภาพให้ผิดสัดส่วนด้วยตัว Distort นะครับไปที่เมนู Edit อีกแล้วก็ไปที่ Transform นะครับนะครับไปที่Panel Layer ก่อนนะครับเราต้องทำการ Unlock ก่อนนะครับ Unlock กุญแจก่อนแล้วเราก็ขออภัยนะครับมาที่ Transform ครับทีนี้มา Distort นะครับการบิดภาพให้ผิดสัดส่วนนะครับลองกดดูนะครับก็จะปรากฏปุ่มนะครับภาพเหมือนเดิมนะครับก็ปรากฏรูปสี่เหลี่ยมตามมุมนะครับแล้วว่าตามตรงกลางนะครับความยาวตัวนี้นะครับสามารถที่จะดึงลงมาได้นะครับปรับบริเวณมุมได้นะครับบิดภาพไปมาได้ตามที่เราต้องการนะครับแล้วก็ถ้าเราได้ภาพนะครับที่เราต้องการแล้วก็ให้กดปุ่ม enter นะครับเท่านี้นะครับเราก็สามารถบิดภาพให้ผิดสัดส่วนตามความต้องการของเราแล้วนะครับต่อไปนะครับมาดูการบิดภาพให้ดูมีมิติที่ใกล้หรือว่าให้ดูมิติที่ไกลโดยตัว Perspective นะครับขั้นแรกก็ให้เราไปกดปุ่ม Unlock ก่อนนะครับทีนี้ก็ไปที่เมนู Edit ไปที่ Transform ไปที่ Perspective นะครับ
แล้วก็ลองบิดดูนะครับมันจะบิดทำให้มุมมองภาพเรานี้ไกลออกไปหรือใกล้เข้ามานะครับก็แล้วแต่ความชอบนะครับลองเล่นดูนะครับก็เหมือนเดิมครับถ้าเราต้องการแล้วก็ปุ่มที่ปุ่ม enter นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับการกลับไปนะครับผมก็จะไปที่ภาพเริ่มต้นนะครับก็ไปที่ Panel History แล้วก็ไปเลือกรูปภาพเริ่มต้นนะครับทีนี้มาดูการดัดภาพให้โค้งด้วยวาร์ปมาดูการดัดภาพให้โค้งนะครับผมจะปิดภาพนี้ไปก่อนนะจะเปิดรูปภาพที่มีลักษณะกลมๆนะครับมีลักษณะเป็นรูปเหมือนแก้วนะครับเพื่อเราจะนำภาพมาวางแปะไว้นะครับวาร์ปนะครับมีคุณสมบัติในการสามารถที่จะดึงปรับส่วนโค้งรูปภาพนะครับให้เข้ากันนะครับกับรูปภาพที่เรานำมาแปะได้เพราะฉะนั้นนะครับผมเอารูปนี้ก็ได้นะครับเอาเป็นรูปนี้ก็แล้วกันครับเราได้รูปแล้วนะครับทีนี้จะหารูปมาแปะใส่แล้วกันก็เลือกรูปภาพที่จะแปะเป็นเอารูปนี้ดีกว่าดูนะครับผมจะนำภาพนี้ครับภาพแรกนี้นะครับภาพแรกนี้มาแปะใส่องค์ประกอบของรูปภาพตัวที่เป็นแก้วตัวนี้นะครับขั้นแรกผมก็จะตัดรูปภาพหรือว่าเลือกรูปภาพเฉพาะส่วนก่อนนะครับผมขอเลือกใช้ตัวแมกเนติกแล้วกันก็เดี๋ยวขอนะเอาเลย ผมขอย้อนกลับไปดีกว่าเอาใหม่นะครับขอเลือกตัว polygonal ดีกว่าครับผมจะมามุมตรงนี้เลยเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการเดี๋ยวผมจะนำรูปมาวางไว้ลากไปเลยครับแล้วก็ผมจะขอปิดรูปนี้ออกไปซะ no นะครับเมื่อกี้ copy ผมขอกลับไปก่อนนะครับไม่เจอเอาใหม่นะครับข้ออภัยเมื่อกี้ copy ไม่รู้ไปไหนเอาใหม่จะใช้ตัวrectangular นะครับเลือกภาพเฉพาะส่วนก็เลือกตรงนี้ก็ได้แล้วก็ผมจะกดปุ่ม copy แล้วก็ไปที่รูปภาพที่ต้องการใช้วาร์ปแล้วก็วางนะครับ paste ดูนะครับมาดูที่ Panel Layer เราก็จะเห็นว่า
พาเนลเลเยอร์ของเราก็จะมีเลเยอร์2นะครับถ้ามีกุญแจเราก็อันล็อกซะนะครับผมขอพาเนลนี้เอาพาเนลมารวมกันดีกว่านะครับขอครับมาทำการติดรูปนะครับผมจะนำรูปนี้นะครับมาติดใส่แก้วนะครับก็ลองปรับดูนะครับไปที่ Edit นะครับไปที่ Transform ไปที่ Warp เลือกผิดนะครับต้องเลือกตัวนี้นะครับก็ผมจะเลือกเลเยอร์ที่1นะครับคือจะเอารูปตัวเลเยอร์ที่1มาติดตัวนี้นะครับไปที่ Edit ไปที่ Transform ไปที่ Warp ได้รูปแล้วนะครับก็ไปที่ Move ก่อนนะครับดูนะครับเลือกมาตรงนี้ก่อนทีนี้ก็มาใช้ตัว Warp นะครับก็ Edit Warp เรียบร้อยก็มาปรับนะครับมันจะมีขานะครับสำหรับปรับให้พอดีกับแก้วที่เราหรือว่ารูปต้นแบบที่เราต้องการปรับใส่นะครับตัวนี้ลองดูนะครับตัวนี้นะครับผมก็จะปรับลงมาสักหน่อยนะครับดูนะครับผมจะปรับใส่มุมตัวนี้พอดีนะครับให้พอดีมุมดึงออกมาปรับส่วนนี้ได้นะครับดูนะครับเลื่อนนะครับสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แก้วนะครับตรงนี้นะครับปรับดูนะครับก็นี่ลองปรับนะครับค่อยๆปรับดูนะครับเมื่อเราได้รูปที่พอใจแล้วก็ให้เรากดที่ Enter นะครับแล้วก็จะได้รูปที่พอใจเรียบร้อยแล้วนี่ก็คือการปรับรูปทรงนะครับดัดภาพให้โค้งนะครับโดยใช้ตัว Warp นะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Warp นะครับต่อไปนะครับมาดูการปรับรูปทรงอิสระด้วยตัว Freeze Transform นะครับก็กลับมาที่รูปต้นฉบับนะครับไปที่ Edit นะครับแล้วก็ไปที่ Freeze Transform นะครับก็ไป Unlock ก่อนนะครับไปFreeze Transform ตัว Freeze Transform ก็คือสามารถปรับรูปแบบได้หลายอย่างนะครับปรับขนาดนะครับปรับความเบี่ยงปรับทุกอย่างนะครับผมจะใช้ตัวนี้เป็นส่วนมากนะครับก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรับมุมปรับด้านข้างนะครับอย่างนี้นะครับตัว Freeze Transform ครับสำหรับวิดีโอนะครับการปรับขนาดนะครับปรับรูปทรงรูปภาพก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณครับ